จากที่ผมเคยนำเสนอทำคลิปราวตักผ้าอัจฉริยะนะครับควบคุมด้วยตัวไมโครบิตนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจนะครับผมก็เลยไม่ได้ต่ออุปกรณ์ให้รายละเอียดนะครับให้ชัดนะครับมาคลิปนี้นะครับผมจะมาต่ออุปกรณ์นะครับสเต็ป by สเต็ปให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าต่อกันยังไงนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะทำลิงก์แปะไว้ให้นะครับด้านล่างนะครับว่าซื้อจากไหนนะครับ โอเคนะครับเริ่มนะครับตัวนี้เป็นตัว water sensor นะครับของผมใช้ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับแล้วก็จะเป็น3ขาก็จะมีขา S นะครับขาบวกขาลบนะครับต่อมานะครับเป็นมอเตอร์ DC นะครับจะใช้เป็นมอเตอร์ชนิดไหนก็ได้นะครับมันจะเป็นไปคุณลักษณะเนี่ยมันก็จะไปตามตัวบอร์ดขับด้วยนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ที่ตัวใหญ่นะครับก็ต้องบอร์ดขับก็จะต้องเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ผมใช้เป็นตัว L298N นะครับถัดมานะครับเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้แบตเตอรี่นะครับก้อนละ 3.7 โวลต์นะครับเป็น18650นะครับต่ออนุกรมกันนะครับบวกกันก็จะได้ประมาณ7.4 โวลต์นะครับแล้วก็จะมีต่อสวิตช์เปิดปิดไว้1อันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นลิมิตสวิตช์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับหยุดมอเตอร์นะครับในกรณีที่มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับเมื่อราวตากผ้าของเราเนี่ยวิ่งไปชนลิมิตสวิตช์เนี่ยก็จะทำให้มอเตอร์หยุดทำงานนะครับซึ่งตัวสวิตช์นี้นะครับจะใช้เป็นอุปกรณ์ชนิดแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวจับสัญญาณนะครับจับสีขาวสีดำนะครับซึ่งผมเคยใช้แล้วเนี่ยจะเจอปัญหาว่า เวลาเราไปออกไซต์งานจริงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความคลาดเคลื่อนของแสงนะครับแสงสะท้อนออกมาเนี่ยทำให้เราจะต้องมาปรับที่ตัวปรับค่าได้เนี่ยปรับบ่อยๆแล้วก็จะต้องมาเช็คเงื่อนไขจากโปรแกรมนะครับว่าค่าที่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครถนัดใช้แบบนี้ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่คลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นลิมิตสวิตช์เท่านั้นเองนะครับมันก็จะง่ายหน่อยก็คือมันก็จะวิ่งมาชนก็ถือว่าเป็นสถานะ1นะครับออนกับออฟแค่นั้นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว expansion ตัว microbit นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีเสียงในตัวนะครับแล้วก็จะมีแหล่งจ่ายไฟนะครับ5โวลต์นะครับแล้วก็จะมีพินครบเลยสามารถเสียบเสียงได้ด้วยนะครับเสียบหูฟังได้นะครับแล้วก็จะมีแหล่งจ่ายไฟนะครับเป็น USB นะครับเสียบเข้ามาจากภายนอกก็ได้นะครับเป็น5โวลต์ก็ได้นะครับนี่เป็นสวิตช์ on off ของ power นะครับก็เสียบกับตัว microbit อันนี้เป็นตัว microbit ของเรานะครับ microbit อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันผมเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับเป็นเวอร์ชัน1.38นะครับปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน2แล้วมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดผมแนบลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับเราเริ่มจากแหล่งจ่ายไฟนะครับเข้ากับตัวบอร์ดขับมอเตอร์เลยนะครับเพราะว่าตัวบอร์ดขับมอเตอร์ตัวเนี้ยผมจะเอาแหล่งจ่ายไฟนะครับเข้าเพื่อที่จะได้เป็นไฟ5โวลต์เข้ามานะครับอันนี้รองรับเป็น12โวลต์นะครับถ้าเราเอา12โวลต์ใส่เนี่ยแล้วมีตัวจัมเปอร์ตัวนี้อยู่นะครับเราก็จะได้5โวลต์ออกมานะครับเอามาใช้งานนะครับโอเคเราเริ่มต่อกันเลยนะครับอยากให้ทำไปทีละอย่างนะครับเราจะได้เช็คอุปกรณ์เราด้วยว่าเราอุปกรณ์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้องนะครับถ้าเราต่อรวดเดียวตามผมหมดเลยนะครับบางทีเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันเสียอะไรหรือเราต่อผิดตรงไหนนะครับ บางครั้งนะครับคือเราต่อแล้วมันช็อตกันนะครับต่อผิดต่ออะไรแล้วมันช็อตปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะทำให้วงจรเสียแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเสียเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบมอเตอร์ก่อนนะครับเราต่อไฟบวกนะครับไฟบวก
12 โวลต์นะครับแต่ผมใช้ 7 โวลต์นะครับเปิดสวิตช์โอเคนี้ฐานะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็จะเอาตัว 5 โวลต์นะครับเข้าตัว expansion นะครับเส้นสีขาวนะครับเป็น 5 โวลต์นะครับแล้วก็กาวเป็นกาวร่วมกันเนาะตรงกลางนะครับก็จะได้เป็นไฟ 5 โวลต์ออกมานะครับต่อเข้าที่ expansion นะครับตัวนี้นะครับของแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับถ้าไม่มี 5 โวลต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟข้างนอกเข้ามาก็ได้นะครับหรือตัวไมโครบิดเองเนี่ยเราก็มีแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้ามาให้นะครับมันถึงจะใช้งานตัวไมโครบิดได้นะครับอันนี้เราได้ตัว 5 โวลต์จากตัว L928N มาแล้วนะครับผมก็เอาเข้านะครับเข้าที่พอร์ตแถวนี้นะครับที่เขียนว่ากาวกับ 5 โวลต์สีแดงกระดำนี้นะครับใช้แถวไหนก็ได้นะครับผมใช้เป็นแถวนี้นะครับเราเสียบตัว expansion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ไฟมาแล้วนะครับถัดมานะครับ เราก็ใส่ตัวไมโครบิดเลยนะครับปึ๊บอันนี้มันมีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อนถัดมานะครับเป็นตัวมอเตอร์ของเรานะครับถ้าเราใช้งานนะครับสังเกตพินข้างล่างนี้นะครับก็จะมีซ้ายสุดนะครับ ENA นะครับ IN1 IN2 นะครับอันนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ชุดที่1เราจะใช้ตัวมอเตอร์ชุดที่1นะครับก็คือตัวซ้ายมือของเราแค่มอเตอร์เดียวนะครับแต่ถ้าเอาไปทำรถเนี่ยเราก็ใช้เป็น2มอเตอร์นะครับเดิมทีนะครับมันจะมีจัมเปอร์เล็กๆตัวหนึ่งนะครับซ้ายสุดนี้นะครับตัวนี้ก็คือไว้สำหรับปรับความเร็วนะครับถ้ามีจัมเปอร์จัมเอาไว้นะครับก็คือความเร็วสูงสุดของมอเตอร์เลยนะครับของตัวบอร์ดที่ทำงานนะครับแล้วก็ตัว IN1 กับ IN2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสำหรับในการกลับทิศทางของมอเตอร์นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำเป็นสปีดมีปรับสปีดด้วยนะครับก็เลยเอาจัมเปอร์ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ IN1 กับ IN2 เราก็เอาสายนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้3เส้นนะครับ3เส้นแล้วมาดูตัวที่ expansion นะครับตัว expansion microbit นะครับผมจะใช้12 13 14นะครับ12 13นะครับ14นะครับดูสีนะครับ12นะครับสีเขียวนะครับเข้ามาที่ IN2 แล้วก็สีเหลืองเข้ามาที่ IN1 นะครับสีส้มนะครับขาที่14พินที่14นะครับเข้าตัวที่ ENA นะครับตัวนี้เป็นสปีดความเร็วนะครับสีส้มโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโปรแกรมนะครับในส่วนของโปรแกรมนะครับเราเข้าตัวเบราว์เซอร์นะครับเข้าเว็บ microbit นะครับ microbit.org นะครับ let code แล้วก็มาที่ make code edit นะครับเรา new project ขึ้นมาใหม่นะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นทดสอบมอเตอร์นะครับ
จะมีปุ่ม on start กับ forever นะครับ เราใช้ตัว forever นะครับ แล้วมาที่ตัว advanced นะครับ pin นะครับ เมื่อกี้เราต่อพินอะไรไปจำได้ไหมครับ12 13 14นะครับเราจะใช้เป็นดิจิตอลนะครับ copy พินที่12นะครับแล้วก็พินที่13นะครับส่วนพินที่14เนี่ยมันเป็นความเร็วนะครับเป็นความเร็วเราใช้ตัวมาที่พินอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ analog นะครับ analog line pin ที่14นะครับความเร็วสูงสุดก็คือ1023นะครับแล้วก็ทำการ connect นะครับอันนี้ผม connect เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดรอสักครู่นะครับผมเปิดสวิตช์นะครับโอเคตรงนี้นะครับให้เป็นถ้าเป็น00นะครับมอเตอร์จะหยุดนะครับถ้าให้เป็น01นะครับเดี๋ยวผมดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งตอนนี้นะครับมอเตอร์นะครับหมุนไปทางนี้นะครับเราให้พิน12 13เนี่ยหมุนไปเป็น01นะครับเลยหมุนไปทางนี้นะครับเราสลับนะครับอันนี้เป็น1แล้วอันนี้เป็น0บ้างนะครับเรากดดาวน์โหลดมอเตอร์ก็จะหมุนไปทางนี้นะครับกับทิศทางนะครับอันนี้เป็นความเร็วนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ช้าลงหน่อยสัก100นะครับพิมพ์เอาก็ได้นะครับ100กดดาวน์โหลดนะครับ100อาจจะช้าไปไม่หมุนนะครับเพิ่มมาเป็นสัก200นะครับโอเคตอนนี้ก็คือมอเตอร์เราหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทดสอบมอเตอร์ตัวบอร์ดเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังทดสอบไม่ได้ตามนี้นะครับเราไม่ต้องไปต่อนะครับเราต้องทำตัวเนี้ยให้ได้นะครับถัดมานะครับตัว water sensor นะครับมันจะมีขา S ขาบวกขาลบนะครับขาไฟบวกนะครับแล้วก็ขาไฟลบตัวบอร์ดนะครับตัวบอร์ดมันก็จะมีอยู่แถวบนนะครับสีเหลืองนะครับก็จะเป็นขาพินแล้วก็แถวกลางนี่ก็จะเป็นไฟบวกที่เป็น3โวลต์นะครับแล้วก็กาวเราก็จะใช้ไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นพอร์ต0นะครับตัวนี้ของเราตัว S สีแดงนะครับสายสีแดงนะครับเข้า0นะครับ0นะครับแล้วก็ไฟบวกนะครับสีส้มสายสีส้มนะครับเข้าบวกแล้วก็สีเหลืองลบนะครับกลับเข้าไปที่เดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรแกรมนะครับมาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับเรานี้โปรเจกต์ขึ้นมานะครับเราจะทดสอบตัวตัวจับน้ำนะครับตัวจับน้ำฝนเขียนขึ้นมานะครับon start เราไม่ใช้เราออกไปนะครับใน forever นะครับเรามาที่พินนะครับเราจะใช้ตัว analog read pin นะครับ read ก็คืออ่านนะครับก็คือตัวเนี้ยมันถูกส่งนะครับส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามาแล้วอ่านค่าที่เราต่อไว้ที่ P0 นะครับเราก็เอาออกมานะครับเรายังใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องมีตัวแปรรับนะครับเรามาที่ตัวแปร variable นะครับ mark variable ตั้งชื่อเป็น water นะครับ sensor ได้มาตัวแปรนะครับเราก็เอาตัวแปรตัวนี้นะครับ set water sensor นะครับเข้ามานะครับเสร็จแล้วเราจะอ่านค่า water sensor เนี่ยค่าเท่าไหร่นะครับเราจะเอามาที่ตัว serial นะครับแล้วก็
เป็น serial light value x นะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวค่า water sensor เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดทำการserial light value ผิดนะครับต้องมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นค่า x นะครับโอเคเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดเราจะดูค่า x นะครับว่าเราได้เท่าไหร่นะครับลองมาที่ตัว show data นะครับ show data device นะครับสังเกตว่าตอนนี้นะครับค่า x ของเรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ6ประมาณนี้นะครับถ้าเราทดสอบนะครับเอาน้ำนะครับเปียกมาวางนะครับก็จะเห็นว่าค่านะครับมันขึ้นมาสูงนะครับเห็นกราฟนะครับจากค่าต่ำๆนะครับขึ้นมาสูงเลยอันนี้ก็คือว่ามันสามารถจับน้ำได้นะครับตอนนี้คือมันเปียกอยู่นะครับมันก็จะมีค่าขึ้นต้นประมาณนี้นะครับไอ้ค่าตรงเนี้ยครับที่เราจะต้องเอาไปเช็คเงื่อนไขในโปรแกรมนะครับว่าเราจะให้มันเท่าไหร่นะครับถึงจะทำงานนะครับถ้าผมเช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งนะครับเห็นไหมครับค่ามันก็จะถูกต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็จะเอากะประมาณสักเท่าไหร่ดี200ใช่ไหมครับผมจะเอาค่าเป็น200นะครับมือเราก็มีความชื้นนะครับเห็นไหมครับโอเคตอนเนี้ย water sensor เราใช้งานได้แล้วครับถ้าไม่ได้อย่างนี้นะครับไม่ควรไปต่อนะครับโอเคถ้าได้แบบนี้แล้วเราไปต่อกันนะครับถัดมานะครับเป็นตัวสวิตช์นะครับผมใช้เป็นลิมิตสวิตช์นะครับไว้สำหรับในการหยุดมอเตอร์เมื่อมันไปถึงปลายทางนะครับตัววงจรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะต่อที่คอมนะครับกับ NO นะครับ NO นี่ก็คือ normally open นะครับอันนี้เป็น normally close นะครับเมื่อมันกดสวิตช์นะครับจากขา2เนี่ยมันก็จะลงมาที่ขา3นะครับผมจะต่อที่ตัวพิน1นะครับ P1 โดยเราจะเอาตัวไฟนะครับ3โวลต์แถวที่2นะครับต่อไว้นะครับเสร็จแล้วก็มาต่อที่ P1 นะครับ P1 นั่นหมายความว่าถ้าเรากดสวิตช์นะครับ P1 มันก็จะได้รับไฟ3โวลต์เข้ามาที่ P1 นะครับก็ถ้าเรากดก็เป็นสถานะ1นะครับมันเป็นดิจิตอลนั่นเองนะครับโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับเข้าที่ไฟบวกนะครับแล้วก็มาที่ P2 P2 โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ2ตัวเดี๋ยวเรามาเทสไอตัว2ตัวนี้กันนะครับในส่วนของโปรแกรมนะครับเรามีโปรเจกต์ขึ้นมานะครับทดสอบสวิตช์นะครับเอาออนสตาร์ทออกไปนะครับเราจะใช้เป็นตัวพินนะครับเป็นดิจิตอลลีดพินนะครับแล้วเราเช็คเงื่อนไขลอจิกนะครับ if เข้ามานะครับแล้วก็เรามีเงื่อนไขนะครับลอจิกแล้วก็เอาตัวนี้มานะครับ compare นะครับเอาดิจิตอลมาใส่ในนี้นะครับเท่ากับ1นะครับดิจิตอลลีดพินนะครับเราลีดมาจากตัว P1 นะครับแล้วเราจะให้โชว์เป็นโชว์รูปหัวใจแล้วกันนะครับแล้วถ้าไม่ใช่นะครับให้เป็นกากบาทแล้วกันนะครับ
กดดาวน์โหลดยังอันนี้มันยังไม่ได้ connect นะครับ connect device ก่อนนะครับรอสักครู่นะครับ connect เรียบร้อยกดดาวน์โหลดนะครับตอนนี้นะครับมันเงื่อนไขตัวดิจิตอล P1 นะครับมันไม่ได้เป็น1นะครับมันก็เลยกลายเป็นรูปกากบาทนะครับเป็นรูปกากบาทเราเมื่อเรากดนะครับกด P1 ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับอันนี้คือตัวสวิตช์ของเราใช้งานได้แล้วนะครับตัว P2 ตัว P2 เนี่ยไม่ได้ทำงานเพราะว่าเราตัวนี้เป็น P1 อยู่เราเปลี่ยนมาเป็น P2 นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับรอสักครู่นะครับอันนี้เป็น X นะครับกด P2 นะครับเป็นรูปหัวใจเงื่อนไขเป็นจริงนะครับเป็น1จริงโอเคสวิตช์นี้เราใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวนี้นะครับเผื่อใครใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อตัวนี้กันนะครับตัวนี้นะครับเป็นโมดูลจับเส้นนะครับแต่ไว้นิยมในการทำรถที่เดินตามเส้นนะครับอันนี้เราเอามาประยุกต์ใช้ในการเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีขา VCC นะครับขากาวนะครับ VCC กาวแล้วก็เป็นดิจิตอลนะครับ D0 แล้วก็อนาล็อก A0 นะครับเราจะใช้อนาล็อกนะครับแล้วก็กาวแล้วก็ VCC นะครับบางรุ่นอาจจะมีแค่3ขานะครับก็จะไม่มีดิจิตอลนะครับก็จะมีอนาล็อก VCC แล้วก็กาวนะครับผมก็จะต่อไปนะครับสีเขียวเป็นไฟบวกนะครับสีส้มสีน้ำเงินนะครับเป็นกาวแล้วก็สีม่วงนะครับเป็นอนาล็อกนะครับเสร็จแล้วก็มาต่อที่ตัวไมโครบิตนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวสวิตช์ P2 ออกนะครับ P2 ออกเสร็จแล้วเราก็สีเขียวนะครับเป็น VCC นะครับเป็นไฟบวกนะครับเข้าไฟบวกนะครับแล้วก็ตัวกาวสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับเป็นขาสัญญาณนะครับ A0 นะครับโอเคเรียบร้อยประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรมกันนะครับมาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับกด New Project นะครับตั้งชื่อเป็นอะไรดีเอ่ยทดสอบเซนเซอร์นะครับเราเอาสตาร์ทออกไปนะครับ Forever ตัวนี้นะครับเป็น Input เข้ามานะครับเป็น Analog นะครับเราจะต้องอ่านมันมานะครับมาที่ตัวพินนะครับ Analog Read Pin ยังใส่ไม่ได้นะครับเราต้องหาตัวแปรมารับนะครับ Mark Variable นะครับผมตั้งชื่อเป็น Sensor นะครับแล้วก็เอา Set Sensor นะครับเข้ามาแล้วก็อ่านตัวนี้เป็น P2 นะครับเราต่อที่ P2 เนาะแล้วก็เราจะดูค่านะครับค่าเอา Serial Light Value นะครับ X นะครับแล้วก็ตัวเซนเซอร์เท่ากับเซนเซอร์นะครับกดดาวน์โหลดโอเคแล้วก็มาดูที่โชว์ Data นะครับโชว์ Data เราก็จะเห็นเป็นค่า x เราขึ้นมานะครับเราลองเทสดูนะครับเราลองมือแตะดูก็จะเป็นค่าที่ต่ำลงนะครับตัวนี้ก็จะเห็นชัดเจนก็จะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นสีดำนะครับสีดำมันก็จะมีค่าที่มากกว่า900นะครับ900 ถึง 1,001อะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวนะครับ
มันก็จะต่ำกว่า100นะครับมันก็จะมีตัว LED ติดนะครับเราอาจจะปรับเพื่อปรับตัว R ปรับค่าได้ตัวนี้นะครับเพื่อหาค่าที่มันแม่นยำมากขึ้นนะครับก็จะเป็นค่าประมาณนี้ถ้าเป็นสีขาวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คเงื่อนไขนะครับเขียนโปรแกรมเช็คเงื่อนไขมาที่ Logic นะครับ if นะครับแล้วก็เอาตัว Logic มาแล้วก็ตัวเปรียบเทียบถ้าตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ถ้ามากกว่าเท่าไหร่ดีสัก800นะครับถ้ามากกว่า800จริงให้โชว์รูปหัวใจนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับให้โชว์เป็นรูปกากบาทประมาณนี้นะครับนั่นเลยแล้วก็ดาวน์โหลดโอเคมาดูค่านะครับตัวนี้นะครับก็มากกว่านะครับมากกว่า800ก็จะเป็นรูปหัวใจถ้าน้อยกว่าก็เป็น x นะครับประมาณนี้จากประสบการณ์ที่เคยใช้นะครับก็คือว่าตัวนี้มันก็อาจจะมีค่าคลาดเคลื่อนอยู่นะครับอย่างเช่นถ้าผมไปออกกลางแจ้งนะครับแสงสะท้อนหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะทำให้ค่ามันเพี้ยนแล้วเราจะต้องมาปรับแต่งโปรแกรมหรือเราจะต้องมาปรับที่ R ปรับค่าได้ตัวนี้นะครับเพื่อที่ให้มันอ่านค่าได้นะครับหรือตัวฮาร์ดแวร์ของเราเองนะครับเวลามันหมุนมาเจอนะครับมันอาจจะห่างมากห่างน้อยอะไรเงี้ยครับมันก็จะอาจผิดพลาดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะใช้เป็นตัว Limit Switch นะครับซึ่งมันจะอ่านแค่0กับ1เท่านั้นเองนะครับลองทดสอบดูนะครับถ้าไม่ได้ตามนี้นะครับห้ามไปต่อนะครับต้องทดสอบให้ได้ตามที่ผมสอนมาตั้งแต่แรกนะครับเรามาดูโปรแกรมจริงกันนะครับโปรแกรมนี้อาจจะปรับปรุงจากเวอร์ชันเก่านะครับอาจจะมีปรับปรุงนิดหน่อยก็จะมีตัวสปีดนะครับแล้วก็ตัวพินที่เปลี่ยนไปนะครับมาดูตัวแรกนะครับเราเซตสปีดนะครับให้เท่ากับ200นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นค่าอะไรก็ได้นะครับถึง1023นะครับเราเซตตัวแปร water sensor นะครับให้อ่านตัว analog read pin P0 นะครับตัว water sensor ของเรานะครับเข้ามาตัวที่ P0 นะครับแล้วก็มาเช็คเงื่อนไขนะครับถ้าตัว water sensor นะครับมากกว่า200นะครับให้เข้ามาในเงื่อนไขของบล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ set fact เท่ากับ1แล้วก็มาที่ while do นะครับ while do fact เท่ากับ1จริงนะครับตอนนี้มันเป็น1อยู่นะครับให้เข้ามาในเงื่อนไขของ while do นะครับแล้วก็มาเช็คเงื่อนไขในนี้อีกนะครับก็คือถ้าตัว Digital Read Pin P1 นะครับเท่ากับ1ก็คือตัวสวิตช์ของเรานะครับถ้าเป็น1เนี่ยก็จะให้ตัว P12 P13 ที่เป็นตัวบอร์ดไดร์นะครับให้เป็น00ก็คือให้หยุดนั่นเองนะครับเมื่อหยุดแล้วเนี่ยก็เซตแฟกเท่ากับ0นะครับเมื่อแฟกเท่ากับ0เนี่ยมันก็จะหลุดจากเงื่อนไขของ while do นะครับมันก็จะจบเงื่อนไขของ while do ชุดนี้นะครับต่อมามันก็จะทำการเช็คอีกนะครับแต่ถ้าตัว water sensor เนี่ยมันน้อยกว่า50นะครับก็เข้ามาที่เงื่อนไขของชุดข้างล่างนี้นะครับก็เซตแฟกเท่ากับ1อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แฟกเท่ากับ1จริงนะครับแล้วก็มาให้ตัว Digital Read Pin เนี่ยเท่ากับ1จริงไหมนะครับถ้าจริงเนี่ยก็ให้หยุดนะครับถ้าไม่จริงนะครับก็ให้หมุนไปเรื่อยๆนะครับให้หมุนไปเรื่อยๆก็คือก็จะเซตสปีดนะครับตัว P14 สปีดเท่ากับตัวข้างบนนะครับก็คือ200นะครับแล้วก็ตัว P12 P13 เนี่ยก็ให้เป็น1กับ0ให้เป็น1กับ0ก็คือให้หมุนไปในทิศทางหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวเงื่อนไขของแห้งนะครับก็คือน้อยกว่า50นะครับเราก็จะให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไป P12 P13 เป็น1กับ0แต่ถ้าเป็นเปียกนะครับก็คือมากกว่า200นะครับก็จะให้เป็น0กับ1นะครับก็จะตรงกันข้ามกัน
0กับ1กับ1กับ0นะครับทิศทางของมอเตอร์ก็จะกลับทางกันนะครับเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูทิศทางของมอเตอร์กับตัวสวิตช์นะครับถ้าอันไหนไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็กลับขั้วมอเตอร์เอาก็ได้นะครับแล้วก็เรียงสวิตช์ให้ถูกต้องตามที่เราเข้าใจว่าเวลามันหมุนเนี่ยมันจะต้องไปทางไหนนะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดแล้วก็ลองทดสอบฮาร์ดแวร์ให้ดูนะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับเปิดเครื่องนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับตอนนี้คือตัว water sensor เนี่ยของเรามันแห้งใช่ไหมครับก็คือยังไม่มีฝนตกนะครับตัวมอเตอร์นะครับก็จะหมุนการทำงานเพื่อที่จะเอาตัวราวตากผ้าของเราเนี่ยออกไปตากนะครับแล้วเวลามันหมุนไปเสร็จเนี่ยมันก็จะไปชนกับสวิตช์นะครับไปชนกับสวิตช์นะครับอันนี้ก็คือสวิตช์แต่ละคนก็อาจจะทำฮาร์ดแวร์แตกต่างกันไปนะครับว่าจะทำไงให้มันไปชนสวิตช์แล้วก็เป็นสถานะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือหยุดการทำงานนะครับก็จะโชว์รูปหัวใจก็คือตอนนี้กำลังทำงานปกติเราก็ตากไปตากผ้าไปนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเมื่อเจอน้ำฝนนะครับผมจะใช้น้ำแตะนะครับมันก็จะหลุดออกจากตัวสวิตช์นะครับเราก็ถอยมานะครับถอยผ้าเข้ามาเก็บถอยผ้าเข้ามาเก็บราวตากผ้าเราจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับลากมาเสร็จแล้วมาชนสวิตช์ต้นทางนะครับสวิตช์ที่อยู่ข้างในร่มนะครับชนปึ๊กก็คือหยุดนะครับเป็นรูปหัวใจอันนี้ก็คือยังเปียกอยู่นะครับก็จะเป็นค่า200ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับฝนตกอยู่สุดท้ายต่อมานะครับในกรณีที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับอันนี้เราจะไม่เก็บถาวรนะครับเพราะว่าในกรณีที่ฝนมันหยุดนะครับแดดออกก็เอาไปตากใหม่นะครับอันนี้ก็คือค่าน้อยกว่า50นะครับก็เอาไปตากใหม่หมุนไปอีกที่ทางหนึ่งออกไปปึ๊บลอกนะครับปึ๊บวิ่งไปชนสวิตช์ปึ๊บหยุดอันนี้ก็คือตากแดดแล้วตากผ้าเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งถ้าฝนตกหมุนไปที่ทางหนึ่งปึ๊บมาชนอีกสวิตช์หนึ่งปึ๊บก็หยุดโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับครบถ้วน